มารวมตัวกันที่ Third Man Records ค่ายเพลงและร้านขายแผ่นเสียงในเมืองแนชวิลล์ของแจ็คไวท์ร็อกเกอร์คนดังเพื่อเป็นเจ้าของซิงเกิล Lazaretto ผลงานล่าสุดของล็อกเกอร์วัย 38 ปีที่ได้ชื่อว่าเป็น Fastest Record หรือแผ่นเสียงที่วางจำหน่ายได้รวดเร็วที่สุดในโลกเมื่อนำออกขายหลังจากบันทึกเสียงเสร็จไม่ถึง 4 ชั่วโมงการทำลายสถิติโลกครั้งนี้เริ่มต้นในช่วงเช้าของวันที่ 19 เมษายน ซึ่งตรงกับวันแผ่นเสียงสากลประจำปี 2014 โดยแจ็คไวท์เปิดการแสดงเพลง Lazaretto ต่อหน้าแฟนเพลงนับร้อยในร้านขายแผ่นเสียงของเขา โดยมีวิศวกรเสียงทำการบันทึกการแสดงของวงแบบเรียลไทม์ในห้องข้างๆซึ่งหลังจากการแสดงเพลง Power of My Love งาน cover ของ Elvis Presley สำหรับใช้ในหน้าบีสิ้นสุดลงในช่วงสายทางทีมงานได้นำแผ่นบันทึกเสียงแบบอะเซเทตซึ่งเป็นต้นฉบับเดินทางไปยังโรงงานผลิตแผ่นเสียง United Record Pressing ที่อยู่ใกล้กับสถานที่จัดแสดงเพื่อเข้าสู่ขบวนการผลิตออกมาเป็นแผ่นไวนิลเมื่อแจ็คไวท์เดินทางมาถึงโรงงานตอนเที่ยงการผลิตก็เข้าสู่ขั้นตอนการพิมพ์ปกอาร์ตเวิร์กก่อนที่แผ่นเสียงขนาด 7 นิ้วจะถูกปั๊มออกมาสำเร็จในช่วงบ่ายโมงกว่าและนำกลับไปจำหน่ายยัง Third Man Records ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นโดยมีแฟนเพลงเฝ้ารอเป็นเจ้าของแผ่นเสียงประวัติศาสตร์นี้อย่างล้นหลามซึ่งขบวนการทั้งหมดใช้เวลาไปทั้งสิ้น 3 ชั่วโมง 55 นาทีต้นฉบับแนวคิดการผลิตแผ่นเสียงแบบฉับพลันมาจากบทเพลง Instant Karma ซิงเกิลดังของจอห์น เลนนอนที่ใช้เวลาในการผลิตแค่ 10 วันเนื่องจากนักร้องผู้ล่วงลับต้องการให้บทเพลงทำหน้าที่ไม่ต่างจากหนังสือพิมพ์ที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวได้ทันต่อเหตุการณ์จนเกิดการผลิตแผ่นเสียงแบบทันท่วงทีออกมาไม่น้อยทั้ง The Help อัลบั้มงานรวมเพลงการกุศลเพื่อช่วยเหลือเหยื่อสงครามบอสเนียโดยตำนานบิ๊กป๊อปยุค 90 ที่ใช้เวลาในการผลิตไม่ถึง 1 สัปดาห์และทำเงินจากยอดขายสัปดาห์แรกกว่าล้านปอนด์สถิติแผ่นเสียงที่ผลิตได้เร็วที่สุดในปัจจุบันของ Guinness World Records ได้แก่ Vocus Company วงเพาก้าของสวิตที่จำหน่ายอัลบั้มหลังจากบันทึกเสียงแค่วันเดียวส่วน DVD คอนเสิร์ตที่ผลิตได้เร็วที่สุดได้แก่ Clock Already Ticking การแสดงของมาริเลียนวงโปรเกรสซีฟล็อกของอังกฤษที่ใช้เวลาในการบันทึกการแสดงตัดต่อและปั๊มแผ่นในเวลาแค่ 10 ชั่วโมงสถิติจำหน่ายซิงเกิลแบบดิจิตอลที่รวดเร็วที่สุดเป็นของการแสดงเพลง Sgt. Pepper ของ Paul McCartney และวง U2 ในงาน Live Aid เมื่อปี 2005 ที่วางจำหน่ายหลังการแสดงเสร็จสิ้นในเวลาแค่ 45 นาทีแจ็คไวท์กล่าวว่าหากขบวนการทั้งหมดผลิตในแบบดิจิตอลทุกอย่างคงออกมาง่ายและรวดเร็วกว่านี้เนื่องจากการบันทึกเสียงแบบอนาล็อกนักดนตรีต้องบันทึกเสียงผ่านการแสดงสดๆและต้องควบคุมไม่ให้คุณภาพเสียงลดทอนลงระหว่างการทำแผ่นก๊อปปี้แต่ละชุดซึ่งโครงการนี้คือความพยายามให้ผู้คนหันมาเห็นคุณค่าของแผ่นเสียงเพราะเขาเชื่อว่าแม้ร้านแผ่นเสียงดังๆจะปิดตัวไปมากมายแต่ยังคงมีแฟนตัวจริงอีกมากที่พร้อมจะสนับสนุนสื่อที่มีคุณค่าอย่างแผ่นเสียงอยู่เสมอ